สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเซอร์ไพรส์แฟนเก่าเจ้าบ่าวมาร่วมงานแต่งพ่อผัวพูดประโยคเดียวใจสลายแทนเจ้าสาวแน่นอนว่าการแต่งงานถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่สุดอีกเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตแต่หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็แทบจะเหมือนตกจากสวรรค์ลงนรกเลยทีเดียวโดยในวันแต่งงานของเจ้าสาวรายหนึ่งในมาเลเซียแฟนเก่าของเจ้าบ่าวมาร่วมงานด้วยแถมคำพูดของพ่อเจ้าบ่าวยังทำเจ้าสาวใจสลายเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าฟาร่าไดอาน่าแพทย์หญิงชาวมาเลเซียได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวลงในทวิตเตอร์โดยเป็นโพสต์จากเจ้าสาวที่ไม่เปิดเผยตัวตนเล่าถึงสถานการณ์หวานอมขมกลืนของตนเองเมื่อจู่ๆแฟนเก่าของเจ้าบ่าวก็มาร่วมงานแต่งงานโดยขณะที่มีการถ่ายรูปครอบครัวอยู่นั้นครอบครัวฝ่ายชายคว้าแฟนเก่าของเจ้าบ่าวมาถ่ายรูปด้วยแม้อีกฝ่ายจะปฏิเสธแต่ครอบครัวเจ้าบ่าวก็ยังไม่ยอมแพ้คว้าตัวแฟนเก่าของเจ้าบ่าวมาถ่ายรูปด้วยและเจ้าสาวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมรับขณะที่พ่อของเจ้าบ่าวก็บอกกับแฟนเก่าของเจ้าบ่าวว่าเธอควรเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆลูกชายฉันนะเจ้าสาวรู้ว่าพ่อและแม่ของเจ้าบ่าวชอบแฟนเก่าของลูกชายมากกว่าแต่เธอไม่คาดคิดว่าชายชราจะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเขาตรงๆแบบนี้จนทำให้เธอเสียใจและคิดว่าเธอแต่งงานผิดหรือเปล่าไดอาน่าซึ่งแชร์โพสต์ดังกล่าวระบุแคปชั่นว่าอยากกอดเจ้าสาวขณะที่โพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายมองว่าณตอนนั้นสามีควรปกป้องศักดิ์ศรีของภรรยาขณะที่แฟนเก่าเองก็ไม่ควรไปร่วมงานด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ